ได้ยินไหมคะได้ยินค่ะเต่ามะม่วงมะม่วงรถไฟรถไฟ น่ารัก Hello everyone, welcome back to Lalek ASMR. In today's video, I'm taking you along for a hearing and speech test with a Thai audiologist, a professional detail check that lets us discover whether our ears are still healthy and well. I hope this shared experience feels both calming and insightful for you. Let me know your thoughts in the comments. And now, it's time to enjoy! โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเล็กมีอาการเป็นยังไงมานะคะ คือว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ค่ะแล้วก็ทำงานตัดต่อเยอะแบบเป็นสไตล์ ASMR แล้วก็ฟังแบบเสียงซื่อซ่าอะไรเงี้ยเราต้องใช้ความดังพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าพักหลังๆมันจะต้องเปิดโวลูมสูงขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยคิดว่าหูเรามีปัญหาหรือเปล่าเราได้รับการได้ยินมันน้อยลงหรือเปล่าเนี่ยก็เลยอยากจะแบบอยากตรวจหูอย่างละเอียดเลยจริงๆคนเราถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเริ่มมีปัญหาก็คือคนที่จะเข้ามาตรวจเนี่ยแหละค่ะก็แต่จริงๆแล้วทางองค์การอนามัยโลกเขาแนะนำว่าถึงแม้ไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ยอายุเกิน50ปีขึ้นไปจริงๆควรจะตรวจอยู่แล้วจริงๆว่าหลังๆเนี่ยเขาค้นพบว่าถ้าเกิดเราได้ยินลดลงเนี่ยมันจะขาดการกระตุ้นไปที่สมองแล้วก็เป็นความเสี่ยงสูงสุดที่ป้องกันได้ของพวกภาวะสมองเสื่อมทีนี้ถ้าสมมติไม่มีอาการอะไรเลยจริงๆก็ควรตรวจอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเราหูไม่ค่อยได้ยินเนี่ยนะคะยิ่งควรที่จะเข้ามาตรวจเลยก็บางคนก็เข้ามาตรวจที่ทางศูนย์ของเราหรือว่าอย่างบางคนก็อาจจะตรวจโหลดเป็นแอปพลิเคชันของทาง Eartone แล้วก็ตรวจเองที่บ้านก็ได้สมมติว่าโหลดแอปพลิเคชันของ Eartone มานะคะที่มือถือแล้วก็เอาหูฟังมาครอบปล่อยเสียงปี๊บแล้วเข้ามากระตุ้นตรงนี้แล้วก็ดูว่าตลอดทั้งพาสเวย์การนำเสียงเนี่ยเสียงที่ได้ยินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ของคนปกติหรือเปล่านั่นก็จะเป็นการตรวจแบบคัดกรองเนาะค่ะแต่ถ้าเกิดเข้ามาที่ศูนย์ของเราเนี่ยค่ะเราตรวจให้อย่างละเอียดเลยก็อันนี้จะเป็นห้องตรวจการได้ยินนะคะในห้องก็จะเป็นห้องเก็บเสียงหมดเลยเดี๋ยวจะเชิญทางคุณเล็กนะคะเข้านั่งทางนี้ก่อนเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราใส่หูฟังกันนะคะหูฟังเนี่ยข้างขวาจะเป็นสีแดงนะคะ red light ค่ะก็ครอบให้ครบเลยทั้งหูเลยใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดได้ยินเสียงปี๊บปุ๊บนะคะก็กดสัญญาณตรงนี้ได้เลยนิดเดียวก็กดเลยนะคะแล้วก็พอเสียงหายไปก็ปล่อยได้พอมีเสียงอีกก็กดนะคะมีเสียงนิดเดียวก็พยายามกดเพราะว่าอยากที่จะทดสอบดูว่าหาระดับเสียงที่เบาที่สุดที่คุณเล็กจะได้ยินนะคะโอเคค่ะถ้าสมมติว่าได้ยินนิดเดียวก็กดเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ตรวจระดับการได้ยินนะคะ ก็ตรวจแล้วข้างขวาอื้อกว่าซ้ายนิดนึงค่ะ แต่นิดหน่อยแล้วก็เป็นเฉพาะความถี่ต่ำความถี่ต่ำก็คือบางคนก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบอื้อหรือว่าบางทีจะแบบเหมือนมีน้ำมูกภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบนี้ได้ค่ะ แต่ว่านิดหน่อยไม่ได้เยอะใช่ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวมีตรวจผลพูดเพิ่มเติมนะคะก็คือจะเป็นพูดคำถ้าได้ยินคำก็ให้พูดตาม ถ้าเกิดว่าพูดแล้วเราไม่แน่ใจว่าคำว่าอะไรก็ให้ลองเดาดูนะคะต้องติดเอาไว้ได้ยินไหมคะ ได้ยินค่ะ โอเคค่ะ ได้ยินคำแล้วเดี๋ยวพูดตามนะคะเป็ด เป็ด เต่า เต่า ไกล ไกล ผ้า ท่า ถุง ถุง เสื้อ เสื้อ บ้าน บ้าน ม้า ม้า พาน ผ่าน ลิง ลิง ฉิง ฉิง รถ รถ ตาย ตาย จริง จริง ถ้วย ถ้วย เสื้อ เสื้อ ว่าว ว่าว พัด พัด ท ท ำ ชัด ำ ชัด ซ่อม ซ่อม แม่ แม่ พึ่ง พึ่ง ซื้อ ซื้อ ได้ยินนะคะ ได้ยินแล้วค่ะ แหวน แหวน จาน จาน ฝน ฝน หนู หนู ช้อน ช้อน เรือ เรือ ยุง ยุง ควาย ควาย เด็ก เด็ก หอย หอย งู งู ฟัน ฟัน ธง ธง ขวด ขวด ปืน ปืน อุ่น อุ่น บัว บัว ฉาบ ฉาบ ไฝ ไฟ ยาม ยาม เงาะ เงาะ ดาว ดาว ก้าว ก้าว เล่น เล่น ห่าน ห่าน นกยูง นกยูง รถยนต์ รถยนต์ มดแดง มดแดง รถไฟ รถไฟ นักเรียน นักเรียน ฝนตก พัดลม พุทราน้ำตก นกแก้ว น่ารัก ได้ยินค่ะ แต่ว่าไม่รู้คำว่าอะไร มะม่วง มะม่วง ดอกไม้ ดอกไม้ เอาใจ เอาใจ ต้องการ ต้องการ แน่นอน แน่นอน เล็กน้อย นอน เจ้าของ ข้าวของ เสื้อผ้า เสื้อผ้า บอกแล้ว บอกแล้ว หนักใจ กัน กำลัง กำลัง พร้อมแล้ว อะไรสักอย่าง น้ำร้อน น้ำร้อน แนะน น้ำด ำ ไม่ว่าง โอเคค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะของที่เป็นเสียงปี๊บๆแล้วก็เป็นคำพูดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นที่จะสั่นกระดูกนะคะก็นอกจากตรวจระดับการได้ยินผ่านทางหูฟังแล้วนะคะเราก็จะมีการตรวจระดับการได้ยินผ่านการสั่นผ่านกระดูกด้วย ในกรณีของบางคนที่ระดับการได้ยินของเขามีปัญหาไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะตรวจเพิ่มเติมได้ด้วย นะครับอันนี้
เดี๋ยวจะเป็นการตรวจด้านหลังหู ค่ะ ถ้าคนผู้หญิงได้ยินแล้วก็กดด้านนี้เหมือนเดิม โอเค ข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ พอดีเมื่อสักครู่ตรวจข้างขวาแล้วเนี่ย ค่ะ โบนได้ยินดี เดี๋ยวจะมีการแมทกิ้งก็คือว่าเดี๋ยวคุณผู้หญิงได้ยินเสียงปี๊ดปู๊ดจากด้านหลังเนี่ยกด แต่ถ้ามีเสียงซ่าๆน้อยจากด้านซ้ายเนี่ยไม่ต้องสนใจ อ๋อ สนใจแต่ปี๊ดปี๊ด อ๋อ ทางขวา อ๋อ โอเค อันนี้ก็จะครอบหู โอเคเฮ้ยถ้าเกิดว่ามีเสียงจากด้านขวาเท่านั้น ถ้าเป็นซ่าๆ ด้านซ้ายไม่ต้องสนใจ เป็นการกลบเสียง โอ เนี่ย เค ไม่ต้องสนใจก็คือ โอเค ปล่อยดังไป โอเค สนใจแต่ปี๊ดปี๊ดนะ ได้ค่ะ โ
ตรวจการได้ยินห้องนี้ โอเค ขออนุญาตครับ ทีค่ะอันนี้ของข้างขวานะคะเดี๋ยวของข้างซ้ายบ้างนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตัว result นี้ขึ้นจอให้ดูโดยรวมแล้วเนี่ยตะกี้เนี่ยก็คือเขาจะไล่ตั้งแต่ความถี่ต่ำไปถึงความถี่สูงนะคะ ดูว่าการตอบสนองของแฮร์เซลของแต่ละความถี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็จะเหมือนกันกับตอนที่เราตรวจในตู้ตรวจการได้ยินก็จะมีการไล่ตั้งแต่เสียงทุ้มความถี่ต่ำไล่ไปถึงเสียงแหลมขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือสามารถที่จะดูได้ว่าเซลล์ของแต่ละย่านความถี่เนี่ยเขาตอบสนองดีไหม ถ้าเกิดว่าผ่านตัวเส้นสีเขียว ก็คือถือว่าปกติหมด อันนี้เราก็ไล่ตั้งแต่ 1,500 เฮิรตซ์ถึง 12,000 เฮิรตซ์เลยนะคะ ก็โดยรวมเนี่ยดูดีหมดเลยนะคะ ก็คือผ่านเกือบหมดเลย ของข้างซ้ายอาจจะมีตกบางส่วนแต่อย่างเงี้ยถือว่าปกตินะคะ ก็อันนี้ตรวจในเด็กแรกคลอดเลย ถ้าเกิดคลอดมาปุ๊บก็ตรวจเลยจะได้รู้ว่าเขามีการได้ยินยังไงบ้าง หรือถ้าในผู้ใหญ่เนี่ยหลายๆครั้งเราก็จะตรวจในกลุ่มคนไข้ที่อย่างที่อเมริกาก็เป็นกลุ่มทหารผ่านศึก หรืออะไรที่เขาต้องเจอเสียงดังเยอะๆหรือว่าเด็กๆหรือคนไข้ที่ได้รับคีโมพวกคีโมมันอาจจะไปทำลายพวกเซลล์พวกนี้ค่ะหรือว่าเจอเสียงดังบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะดูว่าพอเซลล์เริ่มตายไปแล้วเนี่ยเราจะได้ช่วยเขาทันก่อนที่ระดับการได้ยินจากการตรวจในตู้เก็บเสียงมันจะร่วงลงไปนะคะสมมติเซลล์ดูถ้าจะไม่ดีแล้วอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเขาไปทำงานตรงจุดอื่นหรือว่าดูแลเรื่องการรักษาการได้ยินของเขาให้ดีขึ้นหรือว่าอย่างกลุ่มยาคีโมก็จะมีการปรับสูตรโดยเฉพาะในเด็กเนี่ยค่ะใช่ทีนี้ถือว่าปกติดีนะคะนี่ก็คือเป็นการตรวจการได้ยินระดับเซลล์หรือว่า auto acoustic emission นะคะโอเคอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค